เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับเรามาอยู่กับฮาร์แลนด์พาร์ทที่8แล้วนะจ๊ะขณะนี้เราอยู่ตรงล่องแก่งทะยางเหวนะครับรายงานสดตอนนี้ผู้ชมคึกคักมากนะครับมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อมาเล่นล่องแก่งนี้นะฮะโดยภาพรวมตอนนี้ผมค่อนข้างภาคภูมิใจพอใจนะในสิ่งที่ผมทำนะฮะทั้งหมดนี้แม่แต่ก็ต้องยังขัดเกลาอยู่นะฮะเพราะว่าก็จะมีบางอย่างที่ผมมองข้ามไปนะฮะก็มีคอมเมนต์บอกมาอย่างเช่นอันนี้ฮะเช่นช่องอุโมงค์ล่องแก่งเนี่ยมันดูแคบเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าคนที่เป็นโรคกลัวที่แคบเนี่ยก็จะรู้สึกแยงๆหน่อยไม่กล้าเข้ามาไม่กล้านึกสภาพตัวเองเข้ามาอยู่ในนี้นะฮะซึ่งพอผมไม่ได้เป็นคนกลัวที่แคบเนี่ยก็เลยมองข้ามตรงนี้ไปนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะขยายอุโมงค์หน่อยนะครับผมเยี่ยมมากเลยฮะได้อะไรดีๆจากคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะครับผมไม่ได้ทำแบบว่าเพอร์เฟกต์ขนาดนั้นนะฮะมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างนะฮะไม่ได้เป็นแบบเขาเรียกว่าสถาปนิกผมไม่ได้เรียนสถาปัตย์มานะใครที่สงสัยมีหลายคนสงสัยเหมือนกันว่าผมเรียนจบสถาปัตย์มาหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะอันนี้คือทำไปตามจินตนาการล้วนๆเลยครับนะฮะถ้าเกิดว่ามีศัพท์บางศัพท์ที่แบบว่าพูดไปแล้วแบบว่าพี่เอกเรียนสถาปัตย์มาหรือเปล่านะรู้จักศัพท์นี้ด้วยก็รู้ไว้เลยนะครับว่าน่าจะบังเอิญไม่บังเอิญก็เป็นคำที่คนเขาใช้กันทั่วไปนะฮะต้องบอกว่าก็มีหลายๆช่องนะครับที่ใน YouTube เนี่ยเขาทำสวยกับผมเยอะเลยนะฮะมันไม่ได้มีแค่ผมนะครับที่ทำสวยนะฮะเพราะฉะนั้นบางคนเล่นเป็นสถาปนิกด้วยซ้ำนะฮะสถาปนิกมานั่งสร้างให้เราดูเขาก็จะเทพๆหน่อยนะเป็นเรียกว่าใช้เวลากับบางคนเล่นแบบ300ชั่วโมงนะฮะหลักร้อยชั่วโมงกับการงานสร้างชิ้นหนึ่งซึ่งผมไม่ได้ใช้เวลาขนาดนั้นอย่างเต็มที่ล่องแก่งเนี่ยผมก็6ชั่วโมงอย่างที่บอกไปพาร์ทที่แล้วนะฮะซึ่งผมไม่ได้ทำแข่งกับใครท่านผู้ชมบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้ทำมาแข่งกับคนที่ทำสวยๆท่านอื่นๆนะครับผมทำให้คนผู้ชมที่น่ารักที่ดูช่องผมได้ดูกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้เวลากับสิ่งก่อสร้างชิ้นหนึ่ง6ชั่วโมง7ชั่วโมงก็พอแล้วนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าผมทำแบบเป็น100ชั่วโมงอย่าง300ชั่วโมงนี่กี่วันน่ะ3-4-12ประมาณเกือบครึ่งเดือนน่ะครึ่งเดือนแบบไม่พักเลยนะฮะคือถ้าทำแบบนั้นแล้วเนี่ยกว่าจะได้ดูคลิปพาร์ตต่อกันว่าหงำเหงือกเลย หงำเหงือกเลยอ่ะเพราะฉะนั้นผมใช้เวลาแค่พอประมาณพอแล้วก็สร้างแบบว่ามันจริงๆจะบอกไม่เต็มที่มันก็ไม่ใช่ผมทำเต็มที่แล้วนะฮะคือมันสวยสุดในความสามารถผมแล้วมันไม่ได้ประเด็นไม่อยู่ที่ว่ามันสวยหรือเปล่ามันแบบมันได้ปลดปล่อยจินตนาการสิ่งก่อสร้างที่เราอยากจะทำขึ้นมาเองทำให้มันแบบโอ้บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีครับสร้าง100 คนไม่เหมือนกันสักคนน่ะเป็นอะไรที่แบบว่าตรงนี้ผมก็จะแก้นะครับผมมันแคบเกินไปไม่พอผมจะไม่ขยายแต่ว่าผมจะเอาอุโมงค์ตรงนี้ออกไปแล้วกันนะฮะเพราะว่าพอมันลงมาซึมแล้วเนี่ยผมอยากให้ได้ดูรอบข้างด้วยนะครับว่าน้ำมันกระจายขนาดไหนเราจะเอาตรงอุโมงค์นี้ออกนะครับแล้วก็ทำเป็นเหวแทนซึมนี่ไงพอซึมปุ๊บได้ดูรอบข้างเสร็จแล้วก็เจาะเหวลงไปคุณผู้ชมครับแถวนี้จะดูเป็นแบบว่าถ้ำลึกลับหน่อยนะฮะเป็นหุบเหวลึกลับในเมื่อเราทำหุบเหวลึกแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีความลึกลับอยู่บ้างนะครับผมเพิ่มความลึกลับโดยการใส่ฮิปโปโปเตมัส ลงมาแล้วก็คงต้องหันหน้ากลับมามองบ้างอ่ะนี่แหละเพราะว่าถ้าหันหน้าเข้าอันนี้เลยมันจะไม่เห็นอยู่แล้วครับเขาเป็นฮิปโปปลอมใช่ไหมนี่ไงมีรอยเย็บผ้าด้วยเห็นไหมมีรอยเย็บหนังผู้ชมครับเป็นฮิปโปปลอมนะฮะโอเคไม่มีสัตว์ตัวใดถูกทารุณกรรมในคลิปนี้นะครับโอเคดูโล่งขึ้นเยอะเป็นยังไงล่ะช่วงดึงเรือตรงนี้ผมก็จะขยายแล้วก็ทำเป็นทิวเป็นวิวออกไปตรงนี้นะครับโอเคน่าจะนอกจากช่วยเรื่องความแคบแล้วยังช่วยให้ชมวิวได้ด้วยเฮ้ยมันก็ทำเป็นเล่นไปอยู่นะเนี่ยโอ้โหดูดีเลยอ่ะขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะฮะโอ้โหถ้าไม่มีคอมเมนต์ที่ว่าทักทวงเรื่องความแคบของช่องอุโมงค์แล้วเนี่ยผมคงไม่ได้ทำซีนนี้นะเนี่ยโอ้โหแล้วการเติมหิ่งห้อยของเขาโอ้เมจิคอลจนจะเป็นลมโอ้โหโอ้ตายแล้วขยายให้หมดผู้ชมครับมันความแคบไม่มีอยู่จริงฮะในล่องแก่งแห่งนี้ที่จริงไม่แคบแล้วมันก็ดีนะครับมันจะได้แบบว่ารู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายตรงนี้นอกจากจะไม่แคบแล้วผมจะทำเป็นที่พำนักนะครับที่นอนคุณผู้ชมกำลังนึกถึงฟูกอยู่สิไม่ใช่ผมมันเป็นหลุมมันเป็นเรียกว่าหลุมหลบภัยของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งครับที่สามารถนอนได้ นี่ นี่คือ Dragon's Lair
นี่คือพำนักของข้าใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาจงรู้ซะว่าข้าหลับอยู่ พอขึ้นมาครับจะเจอเป็นไงล่ะฮะโอ้โหหลับอย่างสบายขอกฟีเลยทีเดียวผู้ชมครับเรามาเช็คผลงานดีกว่าในตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับช็อตแรกที่เขาสไลด์ลงมาปึ๊บก็เจอกับถ้ำเมจิคอลที่กว้างกว่าเดิมนะฮะแล้วก็มีปลาปัดเป้าพ่นน้ำนะครับ AKA นกอ้วนนะฮะถึงเพิ่มมาอีก1ตัวครับผมสามารถพ่นได้2ตัวด้วยกันตรงนี้โอ้ตรงนี้ดูดีขึ้นเลยนะเนี่ยโอ้โหไหลลงไปจะเจอฮิปปอมนะครับฮิปปอมเตมัสเย้ยแล้วก็หันมาดูฮิปปอมนี่เป็นไงล่ะส่วนตรงนี้ก็คือว่าเป็นวิวที่เป็นช่องหน้าต่างโอ้โหมองเห็นถึง2เลนด้วยกันขณะนี้ท่านผู้โดยสารตรวจทราบเรากำลังเดินทางไปสู่ Dragon's Lair เป็นพำนักของมังกรในตำนานซึ่งไม่มีใครได้พบเคยเห็นเมื่อพุ่งมาแล้วเตรียมตัวเข้าสู่ Dragon's Lair นะครับตรงนี้ทุกคนต้องเงียบๆเพราะว่ามังกรตัวนั้นหลับอยู่นะฮะอย่ารบกวนนอนเข้าใจหรือเปล่าชืบโอ้ my god แถวนี้มีละอองเอมเบอร์ด้วยเป็นไงล่ะสีเหลืองๆส้มๆเป็นมังกรไฟนะฮะใช้เวลาตกแต่งรอบด้านคุณผู้ชมครับตรงนี้คือผมจะทำเป็นโรงพยาบาลนะครับเป็นเรียกว่าอะไรนะห้องพยาบาลแล้วก็เป็นที่กดเงินด้วยนะฮะ ATM นี่ไม่ได้มีนานแล้วนะครับผมแถวนี้คือตรงนี้มันสุดแมปแล้วผู้ชมครับเห็นเส้นปราบปะคือรอบขวานี่คือเดินไม่ได้แล้วอะเพราะฉะนั้นผมก็จะทำให้มันจุดสิ้นสุดตรงนี้นะฮะกดเงินได้ด้วยแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าเล่นล่องแก่งแล้วจะอ้วกสามารถมาโรงพยาบาลได้นะอุ้ยย่านี้ดีจังเลยอะโอ้เขียวเหมือนผักกาดเลยอะแถวนี้ดูร่มรื่นโอ้ดูมันแบบธรรมชาติมากเลยอะโอ้ดูวางแป๊บเดียวมีคนจะมาใช้บริการแล้วผู้ชมครับมาทำอะไรกันนะเข้าโรงพยาบาลผมมากดเงินแน่เลยคือลูกค้าเวลาเดินมาถึงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้เงินไปจะหมดแล้วนะฮะเงินสดอ่ะก็ต้องกดเงินเพิ่มแน่เลยนี่ไงกดเงินจริงด้วยฟอสเดี๋ยวนะหมุนติ้วทิวเขาผมเกิดอะไรขึ้นครับเขาเป็นอ๋ออยู่จนเป็นเครื่องเล่นคลาสสิกแล้วคุณผู้ชมครับนะฮะมันจะมีช่วงอายุที่เก่าแล้วก็ต้องนานเลยกว่าจะเป็นคลาสสิกเนี่ยที่ผมพูดถึงพอเป็นคลาสสิกแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะเครื่องเล่นเขาจะทรงคุณค่าขึ้นมานะครับทรงคุณค่าอย่างงี้ก็เพิ่มดิครับ ตอนแรกเราคิด12เหรียญนะ15จะมีคนนั่งอยู่ไหมน่าจะมีนะเนี่ยเฮ้ยนี่แหละผลของการรอคอยผู้ชมที่เคยถามผมเคยมีคอมเมนต์ถามเหมือนกันว่าพี่แล้วเครื่องเล่นเก่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราขายทิ้งแล้วเราสร้างใหม่อ่ะมันจะถือว่าเป็นเครื่องเล่นใหม่ใช่ไหมมันใหม่ครับแต่ว่าเราจะเสียคือเราขายแล้วมันก็ไม่ได้ขายได้ราคาเดิมอ่ะแล้วเราตั้งใหม่แล้วก็เสียเงินใหม่แล้วก็ถ้าเราเลือกที่จะรอผู้ชมครับรอให้ความเก่าเนี่ยมันกลายเป็นความคลาสสิกแล้วอ่ะผมบอกเลยว่าคุ้มนะฮะเราไม่ต้องลบสร้างใหม่อีกต่อไปครับเพราะมันคลาสสิกแล้วทำไมถ้วยชาผมยังไม่คลาสสิกวะเนี่ยมันสร้างก่อนหมุนติ้วไม่ใช่เหรอ หมุนติ้วดันคลาสสิกก่อนซะงั้นครับโอ้โหคือตัวทำเงินเลยครับเนี่ยมันทำเงินให้ผมประมาณ100,000กว่าแล้วอะสำหรับหมุนติ้วนะฮะเป็นไงล่ะกดเงินไม่ได้เลยวิกดมา60เหรียญเองเหรอเจ๊เล่นล่องแก่งแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะตรงนี้ยังแต่งไม่เสร็จนะผู้ชมใจเย็นนะฮะยังไม่เสร็จครับบอกเลยว่าแถวนี้ก็น่านั่งไม่แพ้กันน่ามานั่งรอเข้าห้องพยาบาล มีคอมเมนต์ถามเหมือนกันว่าพี่ห้องสตาฟห้องพนักงานเนี่ยได้ทำทางเดินหรือเปล่าผมทำไปแล้วนะครับด้านหลังนี่ตรงนี้นะฮะโอเคนะเห็นแล้วนะผู้ชมครับล่องแก่งนี่ผมคิด20เหรียญนะฮะคนก็ยังเยอะอยู่เลยผู้ชมครับคือผมต้องการตัดแถวให้มันสั้นลงอ่ะโดยการเพิ่มเงินแต่ว่าคนเขาก็อยากเล่นกันอ่ะคือแถวมันยาวมากกว่าแต่เรือจะขึ้นมานี่ตรงนี้มันโล่งไปจริงๆด้วยนะผู้ชมครับฉะนั้นผมจะเพิ่มเรื่องราวให้กับเหวแห่งนี้ก็คือมันคือหุบเหวมรณะที่ไม่ว่าเครื่องบินหรือเรือลำไหนขับผ่านมาแถวนี้จะต้องมีอันเป็นไป ยกตัวอย่างเช่นเครื่องบินลำนี้ที่เขาขับผ่านหุบเหวนี้เขาจึงตกลงชนกลางเหวพอดีตำนานได้เล่าไว้ว่าคนขับเครื่องบินลำนี้ได้รอดตัวไปและกลับไปเล่าให้กับลูกหลานที่บ้านฟังว่าเขาได้ตกลงไปในเหวและเจอกับมังกร1ตัวที่อยู่ในถ้ำแต่อย่างนั้นเขาก็รอดออกมาได้
เรียกว่าเป็นมังกรใจดีมากๆกองไฟที่ยังไหม้อยู่จนปัจจุบันนี้ไม่ได้เพราะว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเชื้อเพลิงที่คอยเติมไฟให้มันลุกลามอยู่อย่างนี้ก็คือเชื้อเพลิงจากมังกรที่อยู่ด้านล่างถ้ำยังไงล่ะไม่ว่าน้ำจากน้ำตกจะฉโลมใส่ขนาดไหนไฟนี้ก็ไม่เคยดับลงไปมันคือ Flame Forever เรียบร้อยครับผู้ชมครับผมเพิ่งสังเกตว่าถ้าเรากดพอสแล้วเนี่ยเฟรมเรทดีขึ้นเยอะเลย งั้นเราพอสแล้วก็สร้างดีไหมแต่พอแล้วก็สร้างแล้วก็อดได้เงินสิแต่เฟรมเรทมันดีขึ้นเยอะเลยนะฮะเนียนตาเยอะกว่าเดิมก็น่าจะดีอะนะผมพอสแล้วผมสร้างแล้วกันโอเคสิ่งต่อไปที่ผมจะทำนะครับผมจะทำเขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านเรามีหมู่บ้านหิมะสโนว์ทาวน์ไปแล้วใช่ไหมอันนี้จะเป็นหมู่บ้านเขาเรียกว่าหมู่บ้านที่ชาวบ้านนะฮะชาวบ้านเลยวะ เรียกว่าผมจะทำรถไฟเหาะนั่นแหละแต่ว่าเส้นทางก่อนที่จะไปรถไฟเหาะเนี่ยต้องเจอกับหมู่บ้านก่อนนะครับจะเป็นหมู่บ้านที่มีจุดศูนย์กลางเป็นภูเขาลูกใหญ่นะฮะที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านนี้อยู่เป็นที่กำเนิดน้ำเลี้ยงหมู่บ้านแห่งนี้เหมือนเดิมครับเราจะวางเส้นทางก่อนนะฮะนี่คือเส้นทางเข้าหลักของตัวหมู่บ้านนะครับซึ่งจะเป็นเส้นทางที่จะนำพาไปสู่ภูเขาลูกใหญ่ด้วยนะฮะเพื่อที่จะเล่นรถไฟเหาะนะฮะไม่รู้ว่าผมจะทำทันหรือเปล่ารถไฟเหาะพาร์ทนี้ทางขึ้นภูเขาจะรถเลี้ยวเคี้ยวคดแบบนี้นะครับส่วนทางเหล่านี้คือทางที่ใช้เดินทางในหมู่บ้านนะฮะโอเคผมไม่รู้ว่าแบบไหนดีกว่านะแต่ว่าผมชอบที่จะวางเส้นทางก่อนนะครับแล้วค่อยตกแต่งทีหลังนะฮะมันทำให้เรารู้ว่าขอบเขตของที่เราจะสร้างเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเราควรจะวางตกแต่งอะไรตรงไหนบ้างนะฮะและนี่คือภูเขาที่อยู่เหนือตัวหมู่บ้านนะฮะเป็นภูเขาที่ให้กำเนิดน้ำเป็นไงล่ะฮะเริ่มเห็นภาพไปยังฮะแล้วก็จะมีลุ่มน้ำอยู่รอบๆภูเขาที่เป็นเรียกว่าสิ่งที่หล่อเลี้ยงหมู่บ้านแห่งนี้เปิดมาเฮ้ยนี่แหละสะพานข้ามแม่น้ำเสร็จแล้วก็เข้าไปยังภูเขาโอ้ my god เฮ้ยสวยงามโอ้โหภูเขาลูกใหญ่กว่าที่คิดนั่นแหละดีแล้วครับผมอุ้ยใหญ่มากภูเขาเนี้ยโอ้โหมันได้ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกเนี่ยเอาละครับได้เวลาทำหมู่บ้านเราต้องทำหมู่บ้านให้เสร็จก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราขึ้นไปทำรถไฟเหาะข้างบนภูเขาเนี่ยมันข้างล่างมันจะโล่งเกินไปนะฮะคือข้างบนภูเขาจะทำเป็นรถไฟเหาะนะครับโอเคเน่ผังเมืองโอ้ my god ข้างล่างผมว่าก็น่าจะมีเครื่องเล่นสักเครื่องหนึ่งนะเครื่องเล่นเล็กๆนะฮะก่อนที่จะไปหวาดเสียวกันข้างบนกำแพงเมืองเราใช้เป็นอันนี้นะครับเป็นต้นไผ่นะฮะแบมบูหมู่บ้านไม้ไผ่ไหมหมู่บ้านแบมบูสุดยอดจริงเลยอ่ะแค่นี้ก็รู้สึกถึงความเขียวชอุ่มแล้วกำหนดเป็นเส้นทางได้เลยนะเนี่ยเดินเข้าไปตรอกซอกซอยเจอนู่นนี่นั่นโอ้โหแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วอันนี้เส้นทางหลักก็จะแยกเป็นไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้นะครับผมว่าจะทำเหมือนเป็นรีสอร์ทด้วยเป็นรีสอร์ทห้องเล็กๆห้องสัก 4-5 ห้องนะฮะแต่ทำหลายๆที่นึกออกไหมฮะมันจะเป็นเหมือนโซนที่อยู่อาศัยไปด้วยแล้วก็มีร้านขายของไปด้วยน่าจะนึกไม่ออกเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกัน โอเคเราต้องสร้างพิมพ์เขียวขึ้นมาใหม่นะครับโซนบ้านแถวนี้จะใช้เป็นไม้นะฮะไม้ล้วนหลังนี้จะเป็นหลังที่เอาไว้ทำเป็นร้านขายของนะฮะร้านเล็กๆไม่กินพื้นที่มากผมว่าถ้ามีแบบนี้หลายๆหลังแล้ววางเรียงกันในตอกซอกซอยแบบนี้ผมว่าน่าจะสวยนะจริงแค่นึกภาพก็สวยแล้วไม่รู้ทำจริงจะสวยหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าจะเสี่ยงต่อการขาดทุนหรือเปล่านะเพราะว่าตรงนี้ผมจะทำร้านขายของเยอะมากอะเป็นทั้งร้านขายอาหารขายน้ำขายกิฟต์ช็อปไปด้วยเลยฮะโอเคเสร็จแล้วก็เซฟนะครับหลังเล็กเมื่อกี้เป็นร้านขายของผมจะทำหลังใหญ่อีกหลังหนึ่งเป็นรีสอร์ทนะครับที่ให้ลูกค้าได้สามารถพักอาศัยได้นะฮะพอเราสร้างมันก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไม่ได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวเลยต้องแลกมาครับด้วยความเงียบแต่ว่าได้เฟรมเรทที่ดีขึ้นโอเคเสร็จแล้วคุณผู้ชมครับรีสอร์ทเดี๋ยวเราจะลองใส่ห้องรีสอร์ทเข้าไปห้องโรงแรมเป็นข้างหน้าก็จะวางห้องได้ประมาณ5ห้องนะฮะ5ห้องเลยแหละนะครับสำหรับบ้านหลังหนึ่งได้5ห้องก็ผมไม่รู้ว่าถ้ามาเป็นครอบครัวเนี่ยถ้ามาครอบครัว6คนนี่จะอยู่ได้หรือเปล่านะโอเคหลังหนึ่งมี5ห้องนะครับเป็นห้องธรรมดาทั้งหมดนะฮะเราไม่เอาห้องหรู จะมีบริการในส่วนของ Wi-Fi นะครับแล้วก็ Room Service นะฮะส่วน
โรงอาหารร้านอาหารไม่มีนะครับไปซื้อกินแถวละแวกบ้านได้เลยนะครับผมเราก็จะมีรีสอร์ทแบบนี้กระจายอยู่ทั่วหมู่บ้านนะฮะเพื่อให้หมู่บ้านไม่เป็นที่โล่งเกินไปประมาณนี้แล้วกันเปิดบริการหรือไม่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะฮะเราตั้งไว้ก่อนแล้วก็ต่อไปก็เป็นร้านเอาละครับร้านแรกบาร์บีคิวเย่ร้านต่อไปย้ายฝั่งด้วยนะฮะเดี๋ยวมันจะเหมือนกันเกินไปโอเคร้านน้ำนะครับผมคอสมิกคาวจากนั้นตามด้วยร้านกิฟต์ช็อปโมเมนต์ร้านลูกโป่งก็มีเย่เป็นไงผู้ชมครับเริ่มนึกออกแล้วใช่ไหมฮะเลยเข้ามาเป็นตรอกเป็นโซนที่อยู่แบบนี้โอ้โหสุดยอดจริงเลยเว้ยเฮ้ยยังไม่เสร็จนะใจเย็นครับผมกำลังคิดว่าถ้าผมทำเครื่องเล่นสักชิ้นหนึ่งก่อนเพื่อดึงคนมาให้อยู่แถวนี้เนี่ยน่าจะดีนะครับนี่ชิงช้าสวรรค์เป็นชิงช้าที่ใหญ่มากอะคือแบบโอ้โหย้ายรีสอร์ทมาก่อนครับมาไว้แถวนี้แล้วกันโอ้แถวนี้มีรีสอร์ทติดกัน 4-5 หลังเลยนะครับผมนี้อยู่ได้นะอยู่ได้ว่าจะทำเราควรจะทำสถานีรถไฟมาตรงนี้ด้วยนี่หว่าใช่เลยจะได้ไม่ต้องเดินไกลกันก่อนอื่นนะครับนี่คือชิงช้าสวรรค์ที่เอาไว้ชมวิวรอบๆหมู่บ้านได้ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับเพราะว่าโซนแถวนี้จะสวยมากในอนาคตในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะฮะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับผมต้องมาเป็นชิงช้าสวรรค์ที่ตกแต่งรอบนอกไปด้วยไม้ไผ่นะฮะซึ่งเป็นไม้ไผ่ที่สูงมากๆสามารถเก็บขอบได้อย่างดีโซนเข้าคิวที่ดีนั้นจะต้องมีหินรองรับนะครับผมสังเกตได้ว่าไม่มีที่เข้าคิวที่ไหนในฮาร์ดแลนด์ที่ไม่มีหิน วางทับแบบนี้ ตรงนี้จะมีน้ำตกให้ได้ชมกันด้วยนะครับน้ำตกนี่ติดกับแอ่งน้ำคนเข้าคิวบอกผมไม่เล่นแล้วชิงช้าสวรรค์ผมจะดูน้ำตกผมกดเพลย์แป๊บเดียวเพื่อดูน้ำตกครับผู้ชมครับแป๊บเดียวมีคนมาแล้วฮะจะรีบมาไปไหนเนี่ยไม่เสร็จเลยจ้าผมทำโซนดิบชื้นจนผมลืมโซนหิมะไปแล้ว คือโซนหิมะโอ้โหคือไม่ต้องถามเลยว่าโซนหิมะเนี่ยแต่ผมก็แบ่งเป็น2ฝั่งได้ไงใช่ฝั่งนี้ก็เป็นดิบชื้นไปส่วนฝั่งนู้นก็เป็นหิมะเนาะคือผมไม่อยากไม่ให้มันมีโซนเดียวแล้วถ้าจะเล่นโซนใหม่ก็ต้องไปเปิดอันใหม่อย่างนี้หรอมันแบบว่าอยากให้มันรวมอยู่ในอันเดียวกันเลยเนาะจะได้เฟรมเรทตกพร้อมๆกันทำเสร็จแล้วผู้ชมครับโอ้โหเรามาดูตอนกลางคืนกันบ้างครับผมไฟแถวนี้เป็นอย่างไรบ้างโอ้ my god สวยจัดตรงนี้มืดไปขอไฟเพิ่ม yes โอ้โหเป็นไปได้ป่าดงพงไพรจัดสมก็เป็นป่าไผ่จริงๆเลยตรงนี้ยังไม่เสร็จนี่หว่าผู้ชมครับผมใช้เวลาคิดนานมากว่าผมจะต้องเอาอะไรมาใส่บ้างในที่สุดผมก็คิดได้ครับก็คือโซนที่พักพนักงานนี่เองแถวนี้จะมีคนขายของเยอะนะฮะรวมทั้งพานโรงด้วยนะครับที่เรามาเก็บกวาดแถวนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมีที่พักพนักงานและมีห้องน้ำและมีที่กดเงินโอ้ my god ทำไมคิดไม่ได้วะขอร้านน้ำอีกสักร้านนะฮะพิปช็อตโอเคร้านน้ำเยอะหน่อยลูกค้าชอบหิวน้ำผมว่านะคือดูไปดูมามันเหมือนมันจะกลายเป็นหมู่บ้านคาวบอยมากกว่าแล้วนะเนี่ยผู้ชมดูโซนนี้สิที่มันคาวบอยจัดๆตอกทางเดินแบบนี้ที่กดเงินแอนห้องพยาบาลคุ้นๆละสิไปเอามาจากตรงนู้นโอเคนะและนี่คือห้องน้ำจ้าดูเต็มไปหมดแล้วว่าโอ้โหยังจัดมาพอดีอุ้ยเหลือตรงนี้ที่โล่งทำอะไรดีนะเรามีน้ำตกข้างรีสอร์ทด้วยนะคุณผู้ชมครับจัดไปทำให้รีสอร์ทน่าเข้าอาศัยมากขึ้นอุ้ยมาถึงก็มีคนเดินมาซื้อน้ำหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยวางอย่างนี้ได้ด้วยเหรอโอ้ยมิติใหม่โอ้เอาละครับมีที่บังแดดด้วยถึงแม้แถวนี้ร่มเงาจะเยอะเราต้องเตรียมไว้ครับแถวนี้ในอนาคตต้องมีคนมาเยอะแน่ๆหมู่บ้านป่าไผ่โอ้ my god ยิ่งแต่งมันยิ่งเพลินเนี่ยผู้ชมครับผู้ชมเข้าใจความรู้สึกไหมฮะผมว่าผู้ชมน่าจะเข้าใจนะเนี่ยคือมันแบบว่าคืออยากใส่อะไรเต็มไปหมดเลยคือใส่ไปเลยเนี่ยทานตะวันหยีบสำหรับตอนกลางคืนนะครับโอ้โหไฟจากหน้าร้านตรงนี้ไม่พอเพิ่มไฟหน่อยน่านั่งจัดติดกล้องไว้ด้วยนะครับเรายอมรับการโจรกรรมขโมยกันไม่ได้หามิได้ไว้ตรงนี้ด้วยเป็นไงล่ะครับผู้ชมครับโอ้โหโซนที่อยู่อาศัยสุดยอดเลยเหลือฝั่งนี้อีกนี่หว่าโอ้ my gosh เขาบอกว่าชิงช้าสวรรค์ผมถูกอีกแล้วว่าได้5 เหรียญแล้วกันนะเริ่มต้นที่ 4.5 เองนะครับเนี่ยโอ้โหคือมันแกว่งด้วยนี่หว่า
วิคือมันแกว่งตามรางอย่างเงี้ยเหรออ๋อเขาไม่ได้หมุนธรรมดาผู้ชมครับแต่ว่ามันมีแกว่งด้วยโยกเยกผู้ชมครับผมจะทำสถานีรถไฟอีกสถานีหนึ่งตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเขาจะได้นั่งมาลงตรงนี้กันได้เลยแล้วก็เดินเข้าหมู่บ้านนะครับซึ่งจะต่อจากสถานีนี้มาโอเคนะไม่งั้นมันเดินไกลมากถ้าคนที่อยากมาเนี่ยสถานีที่ใกล้ที่สุดคือสถานีเหนื่อยก็พาร์คเลยนะครับเหนื่อยก็พาร์คเสร็จแล้วต้องเดินข้ามสะพานมาอีกแล้วก็เดินมาอีกทีนึงถึงหมู่บ้านป่าไผ่นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะทำสถานีหมู่บ้านป่าไผ่ไปด้วยเลี้ยวโอ้มันคาบเกี่ยวระหว่างหิมะกับไอ้ดิบชื้นเลยนี่หว่าสุดจริงกันเนี้ยสถานีน่าจะอยู่ตรงนี้ได้ไหมสถานีตรงนี้ได้นะอุ้ยโอเคมากเลยอะโอ้แล้วมันจะพอดีขนาดนี้แล้วก็ไปต่อได้เลยไปถึงเหนื่อยก็พักโอเคครับผมเรียบร้อยทางออกผิดฝั่งเอาละครับทางเข้าคิวในสถานีที่เหมือนจะธรรมดาแต่ต้องไม่มีความธรรมดาอยู่ในนี้โอ้โหเดินวนต้องบอกเลยว่าถ้ามีสถานีรถไฟอยู่ใกล้กับรีสอร์ทแบบนี้ใครจะไม่อยากมาล่ะครับโอ้รถไฟออกตัวลอดอุโมงค์นะครับสถานีนี้ลอดอุโมงค์นะฮะอุโมงค์เชื่อมต่อกับล่องแก่งทะแยงเหว อุโมงค์ครึ่งหิมะครึ่งดิน อะไรของเขาวะเนี่ยเท่ไปอีกแบบเนี่ยดูดิโอ้โหพูดเป็นเล่นข้างในต้องกว้างๆหน่อยรถไฟนะเนี่ยรถไฟต้องผ่านนะจ๊ะก็ไม่เคยมีทางเข้าคิวที่ไหนที่ไม่มีหินนะไม่มีต้องต้อนรับลูกค้าในโซนหมู่บ้านป่าไผ่ด้วยป่าไผ่นะฮะโอ้ my god ธรรมดาที่ไหนไม่มีความธรรมดาเลยในที่นี้ติดไฟให้พร้อมตอนกลางคืนเป็นอย่างโอ้ my god มาแล้วนักท่องเที่ยวมาแล้วโอ้โหติดรถมาลงสถานีนี้กันเต็มแน่ๆเลยคันหน้าไปแล้วครับคันหลังมาแล้วโอ้โหเกาก่อนลงกันเยอะหรือไม่ลงกันมา3คนเดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นคุณผู้ชมครับแถวนี้ต้องคึกคักขึ้นถ้าเกิดว่าเรามีรถไฟเหาะนะครับแต่เราต้องทำโซนซ้ายนี่เสร็จก่อนนะฮะเพราะว่าพอลูกค้าลงมาปุ๊บเนี่ยจะต้องเจอกับความสวยงามที่รอเขาอยู่อันนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่เราสามารถจ้างมาสคอตแล้วก็เขาจะมายืนเอนเตอร์เทนตรงนี้นะฮะกลางหมู่บ้านฝั่งซ้ายมันใช้งานยังไงผมยังไม่แน่ใจนะมีมาสคอตอันไหนที่เหมาะมีทิกกี้เหมาะมากโอ้โห หัวไฟด้วยโอ้น่ารักจัดนี่เราก็เลือกให้เขาเอนเตอร์เทนตรงนี้นะเดินกลับมาแล้วครับเดินดุก เดินกลับมาแล้วฮะจะมายืนตรงนี้นะจะเกิดอะไรขึ้นโอ้แล้วก็มายืนเต้นตรงนี้ โอ้มันเอนเตอร์เทนเป็นจุดๆไปนี่เองโอ้ทำไมผมเพิ่งเห็นวะเนี่ยเดี๋ยวทำซุ้มให้นะมายืนกันดูกันใหญ่เลย โอ้โหมายืนดูกันใหญ่เลยมันอลังการตรงที่มันมีไฟอยู่บนหัวด้วยมันเป็นแสงสว่างให้กับหมู่บ้านไปได้ด้วยเลยนะไปด้วยได้เลยนี่คือซุ้มทิกกี้เทเกยืนดูเราจะมีทิกกี้ประมาณ2ตัวนะฮะในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านป่าไผ่เราจะส่งทิกกี้ไปฝึกก่อนนะครับให้เขาเอนเตอร์เทนได้เก่งขึ้นมีความสามารถมากขึ้นนะฮะพอกดฝึกปุ๊บคนรีบเดินไปเลย เขารีบเดินไปฝึกเลยเขาจะไปฝึกที่ห้องพักพนักงานนะฮะตรงนี้คือโซนดอกไม้เรืองแสงนะครับผู้ชมครับดอกไม้เรืองแสงฟุ้งฟิ้งสีเหลืองนะฮะตอนเช้าอาจจะดูไม่สวยแต่ว่าตอนกลางคืนที่สวยมากๆนี่ครับเราใส่ไฟสีเหลืองยัดลงไปเฮ้ยเป็นคอมโบที่สวยงามหยดย้อยดอกไม้เรืองแสงโอ้ my god มีสเก็ตด้วยผู้ชมดูทิกกี้ตอนกลางคืนดิโอ้โหคือแสงสว่างมากเลยแล้วก็ยืนตรงหน้าซุ้มสุดยอดจริงเลยครับโอเคฝั่งซ้ายนี่เราจะทำเหมือนเดิมนะฮะเป็นร้านสัก2-3ร้านแล้วกันจุดนั่งตรงนี้โอ้โหพูดเป็นเล่นไปคือไฟนี้มันจะเข้ากับทุกสถานการณ์ไม่ได้ใส่อะไรก็สวยอะไรก็กดผิดร้านนี้เพิ่งวิจัยเสร็จเลยนะฮะเป็นร้านใหม่น่าจะอร่อยมากแน่ๆหมู่บ้านนี้แบบของกินอย่างเยอะ
คือมานี่ไม่ต้องไปไหนแล้วอะอยู่ได้สบายห้องน้ำก็มีแถมมีโซนนั่งทานอีกต่างหากโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นพร้อมต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่นครอบคลุมได้ทั้ง5โต๊ะแล้วก็มีห้องน้ำโซนรีสอร์ทเรียกว่า2ข้างนี่เท่ากันเลยนะฮะแต่ละฝั่งนี้ก็มีห้องน้ำด้วยโอ้เรียกว่าไม่ขาดห้องน้ำแน่นอนคึกคักแล้วผู้ชมครับแถวนี้น่าดึงคนให้มาอยู่แถวนี้ได้มากขึ้นคือตอนนี้แขกผม 2,300 คนแล้วนะฮะเรียกว่าค่อนข้างกระจายตัวอยู่ทั่วสวนสนุกเก็บงานนะผู้ชมครับพาร์ทนี้จะหมดเวลาไปกับการตกแต่งหมู่บ้านก่อนนะฮะอย่างที่บอกครับผมจะทำรถไฟห่อบนภูเขาซึ่งน่าใช้เวลานานมากๆในการทำรางแล้วก็ตกแต่ง ดังนั้นผมเอาไอ้ตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะฮะหมู่บ้านตกแต่งไปมันก็มันนะทำได้เรื่อยๆเลยอ่ะฝั่งนี้จะมีดอกไม้เรืองแสงเยอะนะฮะนี่เพื่อความฟรุ้งฟริ้งคือตกแต่งตรงนี้มันดีไปด้วยเพราะว่ามันได้ผลข้างๆไอ้อะไรนะรีสอร์ทพวกเนี้ยคือรีสอร์ทมันจะมีความระดับความสวยงามของเขาด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าเราตกแต่งรอบๆด้านได้สวยเนี่ยจะทำให้รีสอร์ทคนอยากเข้าใช้เยอะขึ้นนะฮะแต่รีสอร์ทฝั่งนี้ผมยังไม่ได้เปิดใช้นะผมกลัวขาดทุน ผมกลัวขาดทุนคนมันยังมาไม่เยอะพอโอ้โหแต่ก็ 2,300 แล้วนะไม่รู้เทมาตรงนี้กันเยอะแค่ไหนไม่แน่ใจแต่น่าจะยังน้อยอยู่ต้องให้เข้ามาสัก 3,000 คนอย่างเงี้ยน่าจะมากระจุกตรงนี้กันเยอะกระจุกไม่พอกระตุกด้วย ผู้ชมดูดิคือเฟรมเรทแบบก็ไม่ไหวแล้วอะตอนเนี้ยแต่งเพลินมากเลยอ่ะโอ้โหผมว่าโซนเนี้ยกลางคืนจะสวยมากนะครับจริงเพราะว่าเป็นสีเขียวเป็นป่าไผ่แล้วก็มีแสงไฟสีส้มแถมมีหิ่งห้อยสีส้มอีกต่างหากแถมมีทิกกิด้วยโอ้โหตอนนี้ผมเป็นห่วงเรื่องกำไรผมมากตอนนี้ คือเงินเหลือ 20,000 แล้วฮะแต่แน่นอนครับผมลงทุนตรงนี้ไปเยอะมันต้องดูหลังจากนี้มากกว่าว่าเงินจะขึ้นเท่าไหร่นะจ๊ะเราเปิดร้านเยอะครับซึ่งค่าร้านค่ารายเดือนพนักงานและร้านรวมกันก็ค่อนข้างเยอะอยู่คุณผู้ชมครับผมให้ดูเต็มช่วงเช้านี่คือสภาพบรรยากาศช่วงเช้านะฮะโอ้โหคือแบบนี่คือถิ่นที่อยู่ชัดๆนี่มันถิ่นที่อยู่จัดๆมีของเล่นด้วยแล้วเป็นตัวกลางคืนกันบ้างโอ้โหกลางคืนที่ฟุ้งฟิ้งเหลือแต่โซนนี้โซนดอกไม้เรืองแสงเรืองออกมาจากพุ่มไม้ซูเคยเดสแล้วก็ไปเก็บทั่วงานเก็บงานให้ทั่วมีดอกไม้เรืองแสงตรงไหนเราใส่ที่นั่นผมเริ่มที่จะสงสัยแล้วว่านี่คือเกมสร้างสวนสนุกหรือสร้างเมืองอยากทำเมืองแบบนี้มากใส่ไว้เดี๋ยวเราจะต้องมาใส่หิ่งห้อยด้วยนะครับเนี่ยโอเคโอ้โหน่าอยู่มากเลยอะรีสอร์ทตรงนี้นี่คนที่อยู่เยอะมากแน่ๆทิกิมาพักผ่อนนะฮะต้องไปยืนตรงนั้นต่อทำไมคนนี้เขามาเดินตรงนี้คนเดียวเนี่ยตรงนี้มืดอยู่นะต้องใส่ไฟเพิ่มเฮงฮอยสีเหลือง incoming โอ้โหเดินหนึ่งจ่ายค่าเอฟเฟกต์เท่าไหร่วะเนี่ยทิกิก็มายืนตรงนี้ เดินไปทั่วเลยผมมีทิกิ2 คนนะครับคนประจำแท่นกับคนเดินโรมมิ่งเดินไปทั่วเดินทั่วไปเอาแล้วครับความสวยงามมีอยู่จริงผมทำนานมากบอกเลยผมทำตรงนี้นานมากตรงนี้ไม่มีไฟเป็นไปได้ไงโซนทานข้าวเดี๋ยวกลับมาแป๊บนึงไฟอันนี้วางตรงไหนก็ดีมันดีที่มันเป็นโทนสีเดียวกันเหลืองเขียวไม่กอดตรงนี้มืดนะครับตรงนี้มืดนะครับโอเควางไว้ก่อนผมว่าตรงนี้อาจจะขยายก็เป็นได้นะอาจจะมีการขยายเกิดขึ้นต้องดูก่อนว่าภูเขารถไฟห่อเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะเฮ้ยใครทิ้งขยะเนี่ยโธ่ต้องจ้างพานโรงเพิ่มนะผมจ้างนาเพิ่มนะแล้วน้าทำงานอยู่ประมาณฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาผมจ้างไว้คนหนึ่งแล้วโอเคน้าทำแค่นี้นะน้าไม่ต้องไปแบบว่าไปที่อื่นนะ พักแล้วทำตรงนี้ได้เลยประจำโซนโอเคแบมบู2ใครบ้างไม่อยากมาเนี่ยไม่มีใครไม่อยากมาโอ้โหการดูนะฮะซีนิมาติก
โอ้ my god ชิงช้าสวรรค์ผ่านขอบเหวล่องแก่งไปแล้วก็เจอกับหมู่บ้านป่าไผ่ซึ่งมีดีทั้งขวาทั้งซ้ายแตกต่างกันไปในวาระที่ต่างกันมีเนินภูเขารออยู่นะฮะแต่ว่ายังไม่รับการตกแต่งพาทัวร์นะคุณผู้ชมครับเข้ามาเส้นทางหลักเลี้ยวขวาจะเจอโอ้ my god เด็กๆบาร์บีคิวลูกโป่งแล้วก็อุ้ยมีคนเข้าไปใช้งานเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะโอ้กำไรด้วยเนี่ยโรงแรมโอ้โหรีสอร์ทเรากำไรอยู่48เหรียญ ถือว่ากำไรก็ดีแล้วไม่ขาดทุนก็โอเคแล้วครับทำไมมันงดงามอย่างนี้อ่ะทำไมอ่ะซื้อน้ำเลยจ้า drink for life จะซื้อน้ำทีต้องถอดลูกโป่งออกก่อนห้องน้ำก็มีอะไรจะครบขนาดนี้ฝั่งขวารับชมไปเรียบร้อยแล้วมาดูฝั่งซ้ายนะผมเลี้ยวซ้ายมาเจอโซนดอกไม้เรืองแสงผู้ชมครับดอกไม้เรืองแสงฮะแล้วก็มีชิงช้าสวรรค์โอ้โหครอบครัวพาลูกเล็กเด็กแดงมาประกอบพิธีนั่งชิงช้าสวรรค์ดูสภาพการเงินคุณผู้ชมครับถ้วยชาเป็นคลาสสิกแล้วนะฮะเนี่ยโอ้หมุนติ้วยังให้กำไรอยู่ทุกเดือนเลยนะฮะโอ้โหแต่สถานีรถไฟนี่โอ้โหกำไรหลักเลยเนี่ยถ้าเราเข้าจากฝั่งนี้ด้านซ้ายเดินมาจะเป็นป่าไผ่แนวยาวนะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วเลี้ยวขวาจะเจอกับทิกกี้1 คน ทิกกี้ปั่นจังเลยอะดูท่าเต้นนี่ขนาดฝึกมาแล้วนะเนี่ยโอ้โหฝึกท่านก็จะมีเปลี่ยนท่าไหมเนี่ยด้านซ้ายของโซนดอกไม้เรืองแสงจะมีที่นั่งด้วยนะฮะเราตรงเข้าไปจะเจอกับโซนขายของนะครับผมโซนนี้มีทุกอย่างนะฮะที่คุณตามหามีทุกอย่างจริงแถมมีรีสอร์ทแล้วก็มีเรียกว่าสถานีรถไฟนะให้พวกคุณได้เดินทางอย่างสะดวกรวดเร็วโอ้โหและทางเข้าคิวที่แสนงดงามนะฮะเมื่อมาถึงสถานีนี้แล้วก็ได้เจอกับขยะเต็มไปหมด ลุงทำไมลุงไม่มาเก็บกำลังเดินมาแน่เลยตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำฟรีนะครับผมสามารถเข้าได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะอย่าหันไปหานู้นดีกว่ามันมีขยะนะครับเราเดินมาทางนี้นี่คือโซนพักพนักงานนะครับแล้วก็มีอนามัยนะฮะแล้วก็ตู้ ATM นี่มีรีสอร์ทอีก1 หลังนะฮะเดินมาฝั่งนี้จะเป็นทางเชื่อมที่จะเดินกลับไปยังโซนรับประทานอาหารนะครับผมซึ่งวันนี้จะมีอาหารขายอย่างเต็มรูปแบบนะครับผมและนี่คือทั้งหมดของหมู่บ้าน Bamboo Town โอ้ชักจะรอไม่ไหวแล้วที่จะทำภูเขารถไฟเหาะที่เราฝันถึงมันต้องคึกคักมากแน่ๆตรงนี้ใจกลางฮาร์ดแลนด์โอ้โหพูดเป็นเล่นไปคุณผู้ชมครับพูดพร้อมกันนะ1 2 3ว่าสวยหรือไม่สวยอะ1 2น้ำตกตอนเช้าสุดยอดเนี่ยแหละผู้ชมอาจจะสงสัยว่าผมมาถ่ายมุมนี้ทำไมผมกำลังถ่ายรูปเพื่อไปทำปกคลิปครับผู้ชมครับผมหามุมอยู่มุมนี้ดีไหมนะเฮ้ยตรงนี้ดีกว่าเอาละครับผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของพาร์ทนี้นะฮะเต็มที่หมู่บ้านแบมบูนะฮะสำเร็จเรียบร้อยต่อไปพาร์ทหน้าเราทำการใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการกันนะครับกับรถไฟเหาะที่ผมไม่ได้ทำสักทีนะฮะรอดูกันว่ารถไฟเหาะของผมจะออกมาเป็นแบบไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะหวังว่าจะสนุกกันนะฮะซีเกมนิสเดย์หรือบอลน็อตไนนะครับเชียร์พี่น้อง